สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจบริการเป็นเห็นลูกค้าและวันนี้พบกับแอนนริษาสิงห์โทราชเช่นเคยนะคะในเพจของเราก็จะแบ่งปันประสบการณ์ความรู้ที่เกี่ยวกับงานบริการวันนี้แอนมีเรื่องมาเล่าหนึ่งเรื่องหัวข้อในวันนี้ชื่อหัวข้อว่าไม่มีไม่ได้ไม่พูดเพราะฉะนั้นเราจะไม่มีคำว่าไม่อยู่ในร้านค้าอยู่ในห้างของเราอยู่ในโรงแรมของเราเพราะอะไรคะคุณเคยถูกปฏิเสธไหมถามตัวเองเราเคยโดนปฏิเสธไหมในชีวิตนี้ถ้าใครเคยยกมือขึ้นและถ้าเคยถามตัวเองว่าเมื่อเวลาที่ถูกปฏิเสธแล้วเรารู้สึกอย่างไรคะบางคนบอกรู้สึกเซ็งรู้สึกไม่สำคัญรู้สึกเสียเซลฟ์รู้สึกเสียใจนะคะคือมีแต่ความรู้สึกเสียนะคะหมายความว่าถ้าวันนี้เราพูดกับลูกค้าของเราบ่อยๆว่าไม่มีไม่ได้ไม่ยอมไม่โอเคไม่มีนโยบายนั่นหมายความว่าทุกคนกำลังลบลูกค้าไปทีละลายค่ะ-1 -1 -2 และก็จะรวมตัวกันเป็นลบจำนวนเยอะๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นไม่ดีไม่ได้เราจะไม่พูดสำหรับวันนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะอย่าลืมเอาไปประยุกต์ใช้กับองค์กรของตัวเองนะคะอย่าลืมว่าถ้าคุณยิ่งพูดคำว่าไม่เท่ากับเครื่องหมายลบทันทีวันนี้ฝากไว้แค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย